ชื่นมากๆครับสดชื่นมากๆครับน้ำตกสวยงามน้ำตกสวยงามเนี่ยโอ้โหเลิศเลยน้ำตกสวยมากเลยคนเยอะมากเอาเสือหมอบมาครับสบายครับวันนี้เอาปั่นจักรยานมาอยู่ฝั่งนู้นนะครับจักรยานอยู่นู้นครับตกใสมากครับโอ้แจ่มเลยวันนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะหน่อยนะเอาวันที่นี่หนักเลย